นี่ยังไงปูยักษ์มาใจอ่อนแคบใจอ่อนนี่เดี๋ยวล่างขี้หูขี้ตามันออกคีนสนอตแคบแฮปสนอตคืออยู่เนาะครับเราไปเอาให้อัดน้ำแข็งเนาะอัดน้ำแข็งซื้อมาตัวแบบดินดาวเลยเด้ซื้อมาแบบดินดาวเอาอัดน้ำแข็งมานี่บ้าโอ้ยใช่ค่ะว่าการเอาอัดน้ำแข็งนะมันจังงั้นขามันบรรลุประจันว่าเวลาเขาเห็ดกินประจันน่าสิเห็นติดตามหรอกมันกล้ามมันใหญ่ป่ะโอ้โหมันดิบใจอ่อนแข้งไม่ได้เดี๋ยวมันสิเจ็บกล้ามอันนี้ถูออกยัดใจอ่อนโอ้โห see you guys see you look how big it is oh I want to show you oh make them sing put in hereเลือดบ่บาดทีนี้เลือดสมิงเต้นเลยเนาะจ้ะเนาะ